ระเจ้าอาชาติศัตรูมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระเทวทัตญาติของพระพุทธเจ้าผู้มีชื่อเสียงจากการกระทำชั่วของเขาพระองค์ได้สร้างพระอารามขึ้นเพื่อถวายแด่พระเทวทัตอีกทั้งยังนำอาหารชั้นดีและของกำนันล้ำค่าต่างๆไปถวายอยู่เสมอพระเทวทัตได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจนแทบไม่ต้องออกจากพระอารามไปไหนในเวลานั้นมีสหาย2 คนได้ตัดสินใจเข้าบวชพร้อมกันชายคนแรกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าคนที่2บวชในสำนักของพระเทวทัตอยู่มาวันหนึ่งพระลูกศิษย์ของพระเทวทัตได้มาพบกับพระลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าและกล่าวขึ้นว่าเหตุใดท่านจึงต้องออกไปบิณฑบาตแต่ละครั้งท่านแทบจะไม่ได้อาหารกลับมาเลยทั้งยังต้องเหนื่อยจนเหงื่อไหลใครย้อยที่พระอารามของเรานั้นมีอาหารที่ดีที่สุดให้ฉันโดยไม่ต้องออกไปบิณฑบาตด้วยซ้ำท่านจงมาฉันกับพวกเราเถิดที่นี่มีอาหารมากมายจนฉันกันแทบไม่หวาดไม่ไหวหลังจากได้รับการขยันขยอมากพอภิกษุที่เข้าบวชกับสำนักของพระพุทธเจ้าจึงตัดสินใจไปฉันอาหารกับภิกษุที่บวชกับสำนักพระเทวทัตทั้งสองพากันงดบิณฑบาตและฉันอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญอยู่ในพระอารามนั้นนั่นเองเมื่อภิกษุรูปอื่นๆทราบเรื่องจึงพากันมาถามหาความจริงกับภิกษุรูปนั้นว่าเป็นความจริงหรือไม่ที่ท่านได้ไปฉันอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญอยู่ในพระอารามของพระเทวทัตผู้ซึ่งพยายามลอบฆ่าพระพุทธเจ้านับครั้งไม่ถ้วนทั้งยังเป็นผู้ที่ต้องการยกตนเป็นพระศาสดาแทนพระพุทธองค์เหล่าภิกษุเหล่านั้นต่างพูดถึงคุณงามความดีมากมายของพระพุทธองค์แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดภิกษุรูปนี้จึงมีจิตใจที่อ่อนแอไม่มั่นคงเหล่าภิกษุจึงตัดสินใจนำตัวพระรูปนี้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธองค์ได้พบกับภิกษุผู้มีจิตใจไม่มั่นคงผู้นี้พระองค์ทรงตรัสถามขึ้นว่าสิ่งที่เหล่าภิกษุพูดเป็นความจริงหรือไม่ด้วยความประหม่าภิกษุรูปนั้นตอบขึ้นว่าข้าพระองค์อยู่กับภิกษุรูปอื่นไม่ได้อยู่กับพระเทวทัตพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ตรัสขึ้นว่าพระเทวทัตเป็นแบบอย่างและบุคลิกของความไม่ดีที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างท่านออกบวชในสำนักของเราแล้วเหตุใดถึงไม่ยึดสัจจะและพระธรรมวินัยแล้วไปฉันอาหารในสำนักอื่นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้โดนชักจูงให้ออกนอกลู่นอกทางในอดีตท่านเคยเป็นคนเชื่อคนง่ายและมักทำตามคำพูดคนอื่นอยู่เสมอจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังนานมาแล้วพระราชามีช้างอยู่เชือกหนึ่งชื่อว่ามหิลมุขมหิลมุขเป็นช้างที่มีคุณธรรมและไม่เคยทำร้ายผู้ใดพระราชาภูมิใจในตัวมหิลมุขเป็นอย่างมากและชอบพามันออกมาอวดให้ผู้คนได้ชื่นชมอยู่เสมออยู่มาคืนหนึ่งมีเหล่าโจรลอบเข้ามาพักอยู่ด้านหลังโรงเลี้ยงช้างของมหิลมุขพวกเขาปรึกษากันถึงแผนการลักลอบขุดอุโมงค์เข้าบ้านพังกำแพงนำข้าวของที่มีค่าออกมาจนหมดและลอบฆ่าเจ้าของบ้านเสียเพื่อกำจัดพยานบรรดาโจรได้กล่าวขึ้นว่าคนที่เป็นโจรนั่นจะต้องไม่คำนึงถึงคุณธรรมและความผิดชอบชั่วดีโจรที่แท้จริงต้องปราศจากความสงสารต้องใช้ความรุนแรงและเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนโหดร้ายเมื่อมหิลมุขได้ยินดังนั้นก็คิดว่าเป็นคำพูดเพื่อสั่งสอนตนจึงตัดสินใจปฏิบัติตามคำพูดของเหล่าบรรดาโจรวันต่อมาเมื่อควานช้างเข้ามาดูแลช้างมหิลมุขตามปกติมหิลมุขได้ใช้งวงรัดตัวควานช้าง
แล้วเหวี่ยงเขาลงที่พื้นจนถึงแก่ความตายใครก็ตามที่เข้าใกล้ช้างมหิลมุขก็จะถูกกระทืบจนตายเมื่อพระราชาทราบข่าวความเปลี่ยนแปลงของช้างมหิลมุขพระองค์ก็รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมากพระองค์จึงตรัสให้อำมาตย์ผู้มีปัญญาไปหาสาเหตุว่าอะไรเกิดขึ้นกับช้างมหิลมุขอำมาตย์ผู้ทรงปัญญาได้พิจารณาว่าอะไรเกิดขึ้นเนาะเขาได้ไปสังเกตการดูช้างมหิลมุขอยู่ห่างๆและพบว่ามันไม่ได้มีความเจ็บปวดทางร่างกายแต่อย่างใดอำมาตย์ผู้ชาญฉลาดจึงไปสอบถามกับควานช้างว่าเมื่อไม่นานมานี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับช้างมหิลมุขที่ได้เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ควานช้างตอบว่าเมื่อไม่นานมานี้มีคนเห็นเหล่าโจรซุ่มอยู่ใกล้ๆบริเวณโรงเลี้ยงช้างเมื่อได้ยินดังนั้นอำมาตย์จึงมั่นใจและสรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับช้างมหิลมุขหลังจากอำมาตย์ได้กราบทูลให้พระราชาทราบถึงข้อมูลที่ได้ยินมาพระองค์จึงถามหาหนทางแก้ไขอำมาตย์ผู้มีปัญญาจึงตอบว่าช้างที่เคยมีคุณธรรมอย่างมหิลมุขกลายเป็นเช่นนี้ก็เพราะคล้อยตามคำพูดของโจรชั่วเราจึงต้องใช้สิ่งตรงข้ามเพื่อเป็นยาแก้ไขพฤติกรรมที่รุนแรงนี้เราต้องใช้คำพูดของผู้มีปัญญาเพื่อชำระล้างสิ่งชั่วร้ายในจิตใจของช้างมหิลมุขจากนั้นอำมาตย์จึงจัดการหานักปราชญ์ผู้มีปัญญามาสนทนาในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมอยู่ด้านหลังโรงเลี้ยงช้างที่ช้างมหิลมุขอยู่นั่นเองบรรดานักปราชญ์ได้พูดขึ้นว่าเราไม่ควรทำร้ายทารุณหรือปฏิบัติไม่ดีต่อผู้อื่นและไม่ควรฆ่าเอาชีวิตของผู้อื่นคนที่จะเรียกว่าดีได้จะต้องมีความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นเมื่อได้ยินดังนั้นช้างมหิลมุขก็คิดว่านักปราชญ์เหล่านั้นมาชุมนุมกันเพื่อสั่งสอนตนมันจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็นช้างที่ดีช้างมหิลมุขปฏิบัติตามคำของเหล่านักปราชญ์มันได้กลับมามีพฤติกรรมที่เหมาะสมและไม่ทำตัวเลวร้ายอีกต่อไปจากนั้นพระพุทธองค์ทรงสรุปอดีตชาติช้างมหิลมุขในครั้งนั้นได้กลับมาเกิดเป็นภิกษุผู้มีจิตใจอ่อนแอไม่มั่นคงผู้นี้พระราชาในอดีตคือพระอานนท์และอำมาตย์ผู้ทรงปัญญาคือเราตถาคตนั่นเองคุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างหวังว่าคุณได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้คลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป